สวัสดีครับที่เห็นเป็นเครื่องทำความสะอาดไรฝุ่นรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Uwon นะครับ Uwon ก็เป็นแบรนด์ใหม่ที่ทำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาขายคุณภาพค่อนข้างดีผมสัมผัสแล้วรู้สึกได้ถึงคุณภาพของวัสดุนะครับตัวนี้เป็นเครื่องทำความสะอาดไรฝุ่นรุ่น M100 Mattress Vacuum Cleaner นะครับลักษณะหน้าตาก็เป็นทรงคล้ายๆเครื่องดูดฝุ่นนะครับผู้ผลิตสินค้าก็ตามนี้นะครับวางจำหน่ายในยี่ห้อ Uwon นะครับ U แล้วก็ WANT นะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าจากจีนจุดเด่นของเครื่องนี้ก็คือจับถนัดมือมากแล้วก็น้ำหนักเบานะครับสามารถที่จะใช้งานได้อย่างง่ายดายมีเปอร์เซ็นต์ของฝุ่นด้วยนะแล้วก็ตรงนี้โหมดของการใช้งานนะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับง่ายมากนะครับแล้วก็จะมีถังเก็บฝุ่นอยู่ตรงนี้ถังเก็บฝุ่นเนี่ยสามารถเปิดได้ออกมาแบบนี้เลยนะครับในกล่องเขาแถมฟิลเตอร์มาให้ซึ่งฟิลเตอร์เนี่ยจะเป็นฟิลเตอร์ฟองน้ำนะครับ1 2แล้วก็อยู่ข้างในอีก3นะครับตัวนี้สามารถที่จะถอดล้างได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับสามารถเอาไปล้างได้หมดเลยนะแล้วก็ตรงนี้สามารถถอดได้เขามียางนะครับตรงนี้เป็นยางโอลิงตัวนี้ก็ถอดออกได้นะแบบนี้เลยเขามีให้2ชิ้นสามารถสลับใช้เอาไปล้างน้ำแล้วก็ตากให้แห้งนะครับแล้วค่อยเอากลับมาสวมใส่ใหม่ถ้าเกิดว่าเสื่อมก็เปลี่ยนตัวใหม่มีสแปร์มาให้2ตัวนะครับลักษณะการทำงานก็คือเขาจะดูดเข้าฝั่งนี้แล้วก็ออกมาที่นี่ลมออกมาเป็นลมร้อนไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็กองฝุ่นไปด้วยตรงนี้เป็นทางเข้าของลมนะครับลักษณะการดูดก็ดูดเข้ามาตรงนี้หมุนวนแล้วก็ออกไปตรงนี้นะครับทั้งหมดตรงนี้สามารถที่จะถอดล้างน้ำได้หมดเลยนะครับค่อนข้างออกแบบมาได้ดีสวมกลับเข้าไปก็ง่ายนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่คือเสร็จแล้วพร้อมใช้งานนะครับด้านล่างเขาก็จะมี UV ด้วยตัวนี้เป็นแสง UV เขาบอกว่าอย่าให้โดนคนนะให้ห่างจากเตียงประมาณ1เซนติเมตรนะครับแล้วก็พยายามอย่าให้โดนสัตว์เลี้ยงหรือผู้คนเพราะว่าอาจจะเป็นอันตรายได้นะครับตัวนี้จะมีความร้อนออกมาเป็นลมร้อนเพื่อที่จะเป่าพื้นผิวของเตียงนอนนะครับหรือว่าโซฟาให้แห้งไปในตัวลดความชื้นนะครับตรงนี้จะมีข้อมูลอยู่นิดนึงเป็นยี่ห้อ Uwon นะครับเสียบไฟบ้านได้เลยรุ่น M100แล้วก็กำลังไฟใช้อยู่ที่450วัตต์นะครับถือว่าไม่สูงเท่าไหร่นะน้อยกว่าไดร์เป่าผมด้วยนะครับด้านหน้าตรงนี้จะมีแปรงซึ่งเป็นแปรงตบเขาบอกว่ากำลังตบสูงมากตบแล้วก็ดูดไปในตัวด้วยนะครับสามารถที่จะดูดได้อย่างแรงนะครับในการถอดทำความสะอาดก็ค่อนข้างง่ายครับสามารถเปิดตรงนี้ได้เลยเพื่อที่จะเอาแปรงตบตรงนี้ไปล้างนะครับสามารถถอดแบบนี้ได้นะครับถอดออกมาถอดด้านซ้ายก่อนนะแล้วก็ถอดไปล้างน้ำถ้าเกิดว่าสกปรกมีฝุ่นติดก็เอาไปล้างได้เลยนะครับด้านนี้จะเป็นฟันเฟืองแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับการหมุนก็หมุนแบบนี้เลยเดี๋ยวเขาจะหมุนแล้วเขาดูดไปเองนะครับเวลาสวมกลับเข้ามาก็สวมพอดีแล้วก็กดเข้าไปเลยแบบนี้นะครับหมุนได้ตามปกติแค่นี้เลยง่ายมากนะครับในการปิดก็เอาตัวนี้กลับมาสวมเข้าไปนะครับค่อยๆกดโอเคเรียบร้อยแล้วเท่านี้เลยนะครับพอปล่อยให้เขาทำงานไปเขาบอกว่าไม่ต้องกดนะตอนใช้งานแค่จับเบาๆแล้วก็ลากไปลากมาปล่อยให้แปรงเขาทำงานแล้วเขาก็ดูดไปเองตรงนี้จะมีลมร้อนออกมาพร้อมกับ UV เพื่อที่จะลดความชื้นนะครับตัวสายไฟก็มาพร้อมสายไฟเส้นใหญ่ดูยืดหยุ่นดีมีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะครับทำออกมาได้ดีเกรดสายไฟถือว่าค่อนข้างดีมากเลยแหละเพราะว่าผมทดสอบดูแล้วไม่มีกลิ่นนะครับสายไฟมาพร้อมกับสายไฟมาตรฐานตรงนี้สายไฟขนาดอยู่ที่2คูณ 0.75 สแควร์มิลลิเมตรนะครับถือว่าเป็นสายที่เพียงพอเหลือเฟือกับ450วัตต์นะครับตัวหัวปลั๊กมาพร้อมหัวปลั๊กที่ดูแข็งแรงนะครับตรงนี้มีตัวเงี้ยออกมาให้จับให้ดึงนะครับตัวขาก็เป็นขากลมใหญ่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับรับรองเสียบแน่นมากๆตรงนี้ก็พร้อมกันหักเรียบร้อยถือว่าเยี่ยมครับการออกแบบทำออกมาได้ดีนะครับก็มีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นมาให้ใช้ง่ายมากสามารถที่จะอ่านแล้วก็ดูส่วนประกอบได้ตามนี้นะครับส่วนประกอบก็ตามที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะการดูแลรักษาก็ง่ายมากๆเช่นเดียวกันสามารถที่จะใช้งานเปิดแล้วก็ลากไปได้เลยนะครับจากนั้นกรณีที่คุณไม่ได้ใช้งานบ่อยๆก็แนะนำให้เทฝุ่นออกเคลียร์ออกเพราะว่าลดความสกปรกลดความเหม็นลดกลิ่นนะครับให้ทำความสะอาดก่อนเก็บถ้าไม่ได้ใช้นานนะครับหลังจากนั้นกรณีที่จะทำความสะอาดฝุ่นทำยังไงบ้างก็ตามนี้เลยครับสามารถที่จะดูได้ตามที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับข้อมูลอื่นๆก็ครบถ้วนครับในการใช้งานก็ง่ายมากๆครับคุณแค่เปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับเป็นกดติดกดดับนะเป็นท็อกเกิลนะครับเปิดตรงนี้จะมีเปอร์เซ็นต์การดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโหมดที่เขาเปิดใช้งานทั้งคู่อยู่แล้วนะครับแค่นี้ก็ปิดจะมีโหมดสมาร์ทแล้วก็เป็นโหมดไดอิ่งจะมีคอมมอดออกมาด้านล่างนะครับบริเวณนี้ตรงนี้จะอุ่นๆ
ห้ามโดนแสง UV นะผมไม่แน่ใจว่าโดนเยอะๆนี่จะเป็นยังไงนะครับแต่ลองผ่านดูแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ระวังอันตรายไว้ด้วยการใช้งานก็ประมาณนี้ลองเปิดเสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับตรงนี้จะมีลมออกมาตรงนี้ด้วยตรงนี้มีลมร้อนออกมานะครับตรงนี้ก็มีลมร้อนออกมาพอสมควรนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดจะเป็น UV แบบนี้นะครับนี่นะค่อนข้างเข้มนะครับถ้าวางลงไป UV ก็จะขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าคุณวางที่พื้นพอกดลงไปปุ๊บเนี่ย UV เขาจะติดนะครับเขาป้องกันอันตรายมาด้วยนะก็พยายามอย่าโดนนะครับตัวนี้จะเป็นแปรงตบเขาก็จะหมุนแล้วก็พยายามที่จะตบพื้นพร้อมกับดูดเข้าไปเก็บนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่าเขาจะดูดได้ดีแค่ไหนนะครับผมจะลองเตียงเล็กก่อนนะครับเตียงที่เป็นสีเหลืองเทาตัวนี้นะก็ลองเปิดเลยครับเสียงค่อนข้างเบานะชอบตรงเสียงเบานี่แหละรู้สึกว่าเสียงไม่หนวกหูดีนะครับก็จะมีเสียงวืดเป็นการที่แปรงตบที่นอนเท่านั้นเองนะครับรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคไม่หนวกหูใช้งานบ่อยๆสบายมากนะครับแบบนี้นี่ครับค่อนข้างถือว่าใช้ง่ายแบบนี้ชอบเลยนะครับแนะนำว่าเอาสายไฟมาพาดหลังนิดนึงก็ได้เพราะว่าสายไฟเขาดูแข็งแรงพยายามที่จะไม่ให้หนีบสายไฟนะครับนี่นะเอาขึ้นมาพาดหลังนิดนึงนะครับก็โอเคประมาณนี้เปิดใช้งานต่อเลยครับผมก็จะดูดสักพักนะครับสังเกตดูด้านล่างเขาก็จะมีแสง UV ขึ้นมานะครับจังหวะ UV ขึ้นมาเนี่ยจะมี2สีเข้มสีอ่อนนะครับพร้อมทั้งบริเวณเนี่ยจะอุ่นๆตอนนี้ที่นอนอุ่นเลยเหมือนความร้อนออกมาเยอะพอสมควรนะครับโดยรวมทั้ง UV ทั้งการดูดฝุ่นดูดไรฝุ่นแล้วก็ความร้อนออกมาลงตัวพอดี3อย่างรู้สึกสดชื่นขึ้นเลยครับรูปๆไปเนี่ยจะรู้สึกสบายมือนะครับตอนนี้ก็โอเคดีลื่นมากสบายมือดีเดี๋ยวผมดูสักพักเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับเตียงเล็กนี่คือผลที่ได้จากการดูดเตียงเล็กนะครับเล็กๆเองเท่านี้เองนะครับถือว่าเยอะมากลองดูนะครับจะมีผมด้วยมีฝุ่นด้วยแล้วก็มีบริเวณข้างในตรงนี้นะเห็นเข้มๆเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ชมใกล้ๆโอ้โหนี่คือฝุ่นที่ดูดได้จากเตียงเล็กนะครับค่อนข้างเยอะเลยมีทั้งฝุ่นเล็กคราบแล้วก็ฝุ่นใหญ่นะครับนี่คือพื้นที่เตียงนิดเดียวเองนะนี่นะครับแค่นี้เองทำงานได้ดีมากๆรู้สึกว่าชอบเลยนะครับตอนนี้ก็ดูดมาจนถึงเตียงใหญ่แล้วนะครับก็เตียงใหญ่เข้าไปรอบที่2แล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรสังเกตว่าฝุ่นจะเยอะมากแล้วจุดหนึ่งที่ผมชอบก็คือเวลาที่ดูดไปเนี่ยเขาอุ่นไปด้วยเราลากสัก 2-3 ทีเขาก็จะมีความอุ่นขึ้นมารู้สึกว่าชอบที่สามารถระบายความชื้นได้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็มี UV อีกลากช้าๆนะครับไม่ต้องลากเร็วก็ลากไปเรื่อยๆปล่อยให้เขาตบแล้วเขาดูดจนครบนะใจเย็นๆนะครับผมก็ปล่อยไว้แบบนี้ผมรู้สึกตอนนี้รู้สึกมีความอุ่นขึ้นมาโอ้เยี่ยมเลยแล้วก็เสียงไม่ดังครับน้ำหนักไม่เยอะสามารถที่จะลากไปลากมาแบบนี้เรื่อยๆแต่คุณต้องใจเย็นๆนะครับก็แบบนี้เลยไปเรื่อยๆและที่สำคัญมือจับไม่ร้อนเขาร้อนเฉพาะด้านล่างตรงนี้นะครับตรงนี้ลมอุ่นออกมาตรงนี้สบายๆเลยมือจับไม่อุ่นเลยนะครับถือว่าสบายมือมากๆกับเครื่องนี้ที่เห็นเป็นฝุ่นที่ได้จากการทำความสะอาดที่นอนนะครับดูที่นอน1ชุดใหญ่ก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะมาแบบนี้เลยนะครับฝุ่นจะเป็นค่อนข้างที่จะละเอียดนะเหมือนแป้งเลยนะครับเทออกมาก็จะยังติดอยู่ที่ตัวถังเก็บฝุ่นพอสมควรนะอยู่ข้างในก็มีอีกเยอะเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันละเอียดมากๆถ้าเกิดว่าดูดได้ขนาดนี้เนี่ยแสดงว่าเวลาที่เรานอนอยู่มันคงเข้าจมูกไปแล้วสังเกตดูความละเอียดของฝุ่นนะครับมีทุกอย่างเลยมีทั้งเส้นผมด้วยออกมาพร้อมกันรู้สึกถึงความสามารถของเครื่องทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีโซฟาหนังหรือโซฟาผ้าก็สามารถดูดได้นะครับก็ลุยเลยแบบนี้เลยนะครับเสียงเบาดีแล้วก็จะมีแสง UV อยู่ด้านล่างด้วยความร้อนก็จะออกมาด้วยนะครับ
นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับโซฟาดูดไปครบ3รอบนะครับโซฟาแบบนี้ก็ดูดได้นะครับโซฟาผ้าเนี่ยดูดได้ดีมากๆยิ่งเป็นผ้าที่เป็นตาข่ายนะครับปกติฝุ่นจะอยู่ข้างในตรงนี้นะครับลุยเลยแบบนี้ได้เลยครับมาดูฝุ่นกันอีกรอบครับหลังจากที่ทำความสะอาดโซฟาแล้วก็เก้าอี้1ตัวนะครับก็ได้ฝุ่นมาเพิ่มพอสมควรนะครับอย่างที่เห็นฝุ่นมาเป็นเหมือนแป้งเลยนะครับก็สังเกตชัดๆว่ามันมีอยู่ในโซฟาด้วยแล้วก็อยู่ที่เก้าอี้ด้วยยิ่งเก้าอี้เป็นผ้าเป็นตาข่ายเนี่ยฝุ่นเยอะแน่นอนครับใช้เครื่องนี้ช่วยได้นะครับผมลองสังเกตดูแล้วโอ้โหฝุ่นแบบเนี้ยเข้าจมูกนั่งไปก็มีโอกาสฟุ้งนะครับก็พยายามที่จะใช้หน้ากากไปด้วยเวลาทำความสะอาดนะเวลาเทฝุ่นเนี่ยแนะนำใช้หน้ากากด้วยนะครับหลังจากที่ผมใช้งานมาแล้วกับเตียงนอน1ชุดแล้วก็โซฟาหนังเก้าอี้1ตัวนะครับก็ได้ตามนี้นะนี่คือฝุ่นเล็กๆที่ออกมานะครับจะเป็นฝุ่นผงคล้ายๆแป้งนะถือว่าเยี่ยมยอดนะครับเสียงเบาดีจุดที่ผมรู้สึกชอบก็คือเรื่องของเสียงเบาน้ำหนักเบามือจับไม่ร้อนสายไฟก็ยาวนะครับ4.50 เมตรนะแล้วก็มีตัวนี้แถมมาให้จุดสำคัญเลยก็คือความร้อนที่ออกมาเขาบอกว่าสามารถช่วยระบายความชื้นได้ความร้อนจะออกมาด้านหลังตรงนี้นะครับพร้อมกับแสง UV ที่ออกมาฆ่าเชื้อด้วยแสง UV จะทำงานเฉพาะตอนที่เราวางลงนะครับพอเลื่อนไปดูดฝุ่นด้วย UV ออกจากนั้นก็เพิ่มความร้อนเข้ามานะครับเวลาคุณถูไปเรื่อยๆเนี่ยลากไปเรื่อยๆจะรู้สึกว่าพื้นที่นอนมันร้อนด้วยอุ่นด้วยรู้สึกชอบตรงนี้มากเลยครับโดยรวมถือว่าเยี่ยมนะออกแบบมาได้ดีตรงนี้สามารถล้างได้หมดเลยถอดออกมาล้างได้นะครับผมชอบตรงนี้มากๆส่วนตรงนี้เนี่ยครับทั้งหมดเลยล้างได้แล้วก็เอากลับมาใช้ใหม่เขามีฟองน้ำที่เป็นกรองฝุ่นตรงนี้มาให้ด้วยนะครับสามารถล้างแล้วกลับมาใส่ใหม่ได้นะครับออกแบบมาได้ดีค่อนข้างชอบครับเชียร์เลยถ้าเกิดใครกำลังมองหาเครื่องกำจัดไรฝุ่นดูดฝุ่นเตียงนอนอยู่ก็เยี่ยมเลยครับตัวนี้ YouWant ทำไว้ได้ดีครับผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วสามารถที่จะกดเข้าไปดูสเปคอ่านคอมเมนต์ดูข้อมูลต่างๆแล้วค่อยตัดสินใจได้เลยนะครับถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวจะทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ